สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสุมุ่มสุแกนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะขั้วแม่ปูเป็นยังไงน้อค่ะสบายดีเนาะค่ะแล้วมื้อนี้ก็สิมาเสนอเมนูหน่อไม้สมนะคะกับมีหน่อไม้นะจ๊ะฝานเปลือกออกแล้วก็สิมีเกลือนะจ๊ะเกลือแล้วก็กะละมังตะซับหน่อไม้ใส่นะคะก็มาซับหน่อไม้นะคะฝานเปลือกอันที่มันแข็งออกด้วยค่ะปาดออกนะจ๊ะอันใดเขาบอกเขาก็ปาดออกแล้วก็ไปเที่ยวกันมันเหลือแต่หมอนอ่อนเขาก็ไม่ย่ำนะคะย่ำให้มันรอบแล้วก็ฝานจังเขาฝานบักฮุงนี่แหละค่ะเพราะต้องตอนใหญ่หลายมันสิขึ้นมันสิขมมันสิบ่จืดจ้ะฝานไปเรื่อยๆค่ะจนเบิดพอเขาฝานได้แล้วมันก็สิเทเซน้ำมันสมประมาณนี้นะคะอันนี้ฝานสิบเรียบร้อยเขาก็สิไปแช่น้สมเข้าไปใส่ำที่เขาแช่นี่สูตรนี้ก็คือใส่น้ำฝนนะคะบ่ได้ใส่น้ำประปาใส่น้ำฝนในโอ่งใหญ่เท่านั้นแหละค่ะที่ลงไปนะคะข้นน้ำให้มันทั่วๆกันกับต้อนน้ำมันสมนะคะกดมันลงไปเขาก็มาใส่เกลือแล้วเขาก็มาใส่เกลือนะคะใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะคะก็แช่ไปนะคะใน3 คืนนะคะ3 คืนผ่านไปไว้เหมือนโกหกมันก็สีออกมาขาวๆด้วยค่ะขาวๆอ่อนๆจ้ะคันแล้วก็สิบ่หักถ้าเฮาบ่แช่น้ำเฮามาคันมันก็สิหักนะคะหลังจากนั้นเฮาก็มาแยกน้ำแยกตอนออกจากกันเลยจ้ะเอาใส่กระช่อนไว้ให้มันเสด็จน้ำนะคะอันส่วนที่เหลือก็มากองเอาตอนน้ำมันสมนะคะตอนน้ำเขาก็แยกไว้ก่อนจ้ะพอแยกไว้แล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะพอในวันนี้เขาก็ไปใส่กระมังขั่นนะคะขั่นใส่เกลือขั่นใส่เกลือให้มันอ่อนสูตรนี้ก็สิอยู่ได้เป็นปีเหมือนเด้อค่ะบ่แหล่บ่ดำนะจ๊ะใส่เกลือลงไปจะประมาณอีกกำมือหนึ่งนะคะคั่นไปเรื่อยๆคั่นจนมันอ่อนคั่นจนน้ำมันสมอ่อนนะคะช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้ำไม่ได้จ้ะสูตรน่อไม่คั่นน่อไม่สมนะคะของขั้วแม่ปูจ้ะเข้ากับคั่นไปเรื่อยๆนะคะก็คั่นได้แล้วทั้งคั่นโดนน้ำมันก็จะออกมานะคะจ้ะเขาพอคั่นได้แล้วแบบนี้นะคะเขาปลายเบิ่งว่ามันนิ่มดีแล้วจ้ะอันดับต่อไปเขาก็สิมาใส่ข้าวสารนะคะข้าวสารข้าวเหนียวเขานี่แหละจ้ะใส่จากหยุมหนึ่งนะคะขันลายก็สิใส่ลายก็นี่จ้ะอันนี้มันนอไม่สมหน่อยๆนึงเขาก็มาคั่นอีกขันคือจะเข้าขันใส่เกลือบางหันล่ะค่ะเขานี่มันสิไปซอยเพิ่มความนัวจะเข้าขันแหนมขันสมงัวสมหมูเนี่ยค่ะเขาก็ใส่ข้าวสุกแต่ว่าอันนี้ขันน้ำไม่สมเขาสิใส่ข้าวดิบข้าวสารนะคะเทน้ำที่เขาแยกออกใส่ๆนะคะลงไปเขาก็ข้นให้มันเข้ากันเขาก็ซิมให้มันเข้มพอดีนะคะ
ก็มากรอกใส่ขวดน้ำที่เฮากินนะคะบ่ต้องเอาทิ้งเด้อค่ะเก็บไว้ถ้ามากรอกหน่อไม้ส้มใส่ค่ะรับรองเก็บไว้ได้ตลอดปีจ้ะบ่แหลบ่ดำนะคะขาวจานผ่านคือเก่าเด้อค่ะเฮาก็ค่อยๆกรอกลงไปบ่ต้องกรอกเต็มหลายจ้ะเหลือไว้ให้น้ำมันท่วมหน่อไม้ส้มแน่เพราะอันนั้นเฮาก็เทน้ำลงไปจ้ะเทลงไปช่วงที่เฮาเทนะเฮาก็บีบขวดเพื่อสิให้น้ำมันเข้ากับตอนหน่อไม้ส้มได้ทั่วถึงนะคะบีบถั่วจักหน้อยน้ำมันก็สิลดลงเฮาก็กรอกจนมันเต็มอีกรอบนึงค่ะเฮาก็มันเต็มแล้วบัดนี้เฮาก็ปัดเศษมันออกแล้วก็ปิดฝาให้มันแน่นนะคะปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าขวดไว้จ้ะเขย่าขวดให้น้ำกับตอนมันเข้ากันทั่วถึงก็สิได้ประมาณนี้นะคะขวดน้อยก็สิได้ซุปนึงพอดีขวดใหญ่ก็ไว้ตะแกงใส่หน่อไม้ส้มนะคะจ้ะได้ประมาณนี้นะคะกับมื้อนี้ก็พอสำนี้ก่อนสวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า